กิดเหตุระทึกที่ประเทศโบลิเวียเมื่อนายพลฮวนโฮเซซูนิกาผู้บัญชาการกองทัพบกได้นำกำลังปิดล้อมพลาซ่ามูริโลจัตุรัสกลางกรุงลาปัสเมืองหลวงซึ่งเป็นที่ตั้งของทำเนียบประธานาธิบดีและรัฐสภาจากนั้นทหารใช้รถถังพังประตูทำเนียบประธานาธิบดีและบุกเข้าไปเหตุการณ์พลิกกลับไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโดยทหารถอนกำลังออกจากจัตุรัสและตำรวจก็เข้ามาควบคุมพื้นที่ส่วนนายพลซูนิก้าถูกควบคุมตัวหลังจากนั้นประธานาธิบดีลุยอาเซก็ได้ประกาศแต่งตั้งโฮเซวิลสันซานเชสเป็นผู้บัญชาการทหารคนใหม่แทนพร้อมกับเรียกร้องความสงบเรียบร้อยกลับคืนมาประธานาธิบดีอาเซกล่าวสุนทรพจน์จากทำเนียบประธานาธิบดีโดยมีกองกำลังคุ้มกันติดอาวุธด้านนอกว่าโบลิเวียกำลังเจอกับความพยายามทำรัฐประหารเพื่อทำลายประชาธิปไตยเขาเรียกร้องให้ประชาชนสามัคคีกันและร่วมกันต่อต้านรัฐประหารเพื่อประชาธิปไตยอีกทั้งระบุว่าได้สั่งการให้ทหารกลับสู่หน่วยงานของตนตามปกติทันทีที่กองทัพบุกยึดทำเนียบกลุ่มผู้สนับสนุนประธานาธิบดีอาเซและพรรคกระบวนการเพื่อสังคมนิยมหรือ MAS พรรครัฐบาลก็ได้ออกมาชุมนุมกันบนท้องถนนและเรียกร้องให้ทหารถอนกำลังนักการเมืองและเจ้าหน้าที่หลายคนประณามการกระทำของกองทัพเช่นเดียวกับสหภาพยุโรปและผู้นำส่วนใหญ่ของอเมริกาใต้นายพลซูนิก้าให้เหตุผลในการรัฐประหารว่าต้องการฟื้นฟูประชาธิปไตยและปล่อยตัวนักโทษการเมืองทั้งหมดรวมถึงเจนีนอาเนสอดีตประธานาธิบดีชั่วคราวและลุยเฟอร์นันโดกามาโชอดีตผู้ว่าการจังหวัดซานตาครูซโดยขณะนี้อดีตประธานาธิบดีอาเนสกำลังได้รับโทษจำคุก10 ปีหลังจากถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทำรัฐประหารโค่นล้มประธานาธิบดีเอโวโมราเลสเมื่อปี 2562 ซึ่งในการรัฐประหารครั้งนั้นทหารและตำรวจร่วมมือกับฝ่ายอาเนสเพื่อขับไล่โมราเลสที่ต่อมาได้ขอลี้ภัยในประเทศเม็กซิโกแต่พรรค MAS ของเขากลับคืนสู่อำนาจในปีถัดมาเมื่อลุยอาเซได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีและโมราเลสก็เดินทางกลับอดีตประธานาธิบดีโมราเลสยังอ้างว่ารัฐประหารในปี 2562 กับตนนั้นดำเนินการโดยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและองค์การรัฐอเมริกันหรือ OAS โดยคาดว่าการรัฐประหารอาจได้รับแรงบันดาลใจจากความต้องการครอบครองแร่ลิเธียมทรัพยากรสำคัญของโบลิเวียการเมืองของโบลิเวียเผชิญกับความแตกแยกมานานจากความขัดแย้งระหว่างฝ่ายสนับสนุนอาเซกับฝ่ายสนับสนุนโมราเลสซึ่งเป็นนักการเมืองชาติพันธุ์คนแรกที่ชนะการเลือกตั้งผู้นำโบลิเวียแต่การที่โมราเลสลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 4 เมื่อปี 2562 จุดชนวนที่เกิดการประท้วงครั้งใหญ่จนสุดท้ายโมราเลสยอมลาออกและลี้ภัยไปยังต่างประเทศปัจจุบันความตึงเครียดและแตกแยกทางการเมืองได้ก่อตัวในโบลิเวียซึ่งจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้า 2568 หลังจากที่โมราเลสอดีตประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งในปี 2549 ถึง 2562 และพ้นจากตำแหน่งเพราะถูกประท้วงทั่วประเทศโมราเลสกล่าวหารัฐบาลหลายเรื่องรวมถึงการกลั่นแกล้งทางการเมืองจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญโบลิเวียตัดสิทธิ์โมราเลสจากการลงสมัครรับเลือกตั้งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2568 แต่อาเซก็ยังไม่แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้งหรือไม่โมราเลสประกาศจะลงสมัครรับเลือกตั้งแข่งกับประธานาธิบดีอาเซที่เคยเป็นพันธมิตรกันทำให้เกิดความแตกแยกใหญ่ในพรรคสังคมนิยมที่เป็นพรรครัฐบาลแต่หลายคนไม่ต้องการให้โมราเลสกลับมาดำรงตำแหน่งขณะที่นายพลซูนิก้าขู่จะขัดขวางเป็นเหตุให้ถูกประธานาธิบดีปลดออกจากตำแหน่งและก่อกบฏด้วยการนำกำลังพลบุกทำเนียบประธานาธิบดีที่โบลิเวียกำลังประสบปัญหากับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเงินสำรองร่อยหรอและค่าเงินตกต่ำขณะที่การส่งออกก๊าซก็ทำได้น้อยลงมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ